คลิกเดียวจะเปลี่ยนชีวิตการเล่นเกมของคุณไปเลยเพียงแค่คลิกขวานะแล้วก็เข้า Personalize นะครับหรือว่ากดตั้งค่าจากนั้นให้เรามาเลือกในหัวข้อ Gaming นะหลังจากเข้า Gaming แล้วก็มาที่เกมโหมดนะครับกดเกมโหมดเข้าไปแล้วเปลี่ยนจาก Off เป็น On นะหลังจากกดแล้วให้กดกราฟิกด้านล่างด้วยนะครับเมื่อกดเข้ามาแล้วให้กดที่ Change Default Graphic Setting นะแล้วอันไหนปิดอยู่ก็กดเป็น On ให้หมดเลยนะครับแค่นี้การเล่นเกมของคุณก็จะลื่นขึ้นนะเล้งไอทียินดีให้บริการ